จากปรากฏการณ์ซีรีส์วายที่โด่งดังและฟีเวอร์ที่สุดในประเทศจีนอย่าง Addicted Heroin ที่มียอดเข้าชมพุ่งทะยานสูงถึง 1,000 ล้านครั้ง โดยสำนักพิมพ์ที่นำมาแปลและจัดจำหน่ายมียอดขายถล่มทลายมากที่สุดในประวัติศาสตร์กว่า 70,000 เล่ม สู่การกลับมาอีกครั้งในรูปแบบซีรีส์โดย 3 ผู้จัดใหญ่อย่าง Golden Dog Thailand Hollywood Thailand และ Hollywood Killer จับมือกันประกาศสร้างเวอร์ชั่นไทยโดยใช้ชื่อว่า Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติดในวันที่ประกาศสร้างซีรีส์มียอดเข้าชมในจีนสูงถึง 25 ล้านครั้งและติด 10X อันดับหนึ่งในไทยจากวันออดิชั่นนักแสดงกว่า 1,000 คนมีคนให้ความสนใจกว่า 72 ล้านครั้งในประเทศจีนสู่บทสรุปนักแสดงนำ 4 คนที่คนทั่วโลกต่างรอคอยและพวกเขาจะพาคุณไปเสพติดความรักกันอีกครั้งแล้วพบกัน Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติดกูไม่เคยอยากเป็นเพื่อนกับมึงเลยกูอยากนอนกับมึงกูรักมึงนะเว้ยวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับจุดเริ่มต้นและเรื่องราวต่างๆของซีรีส์ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังตั้งแต่ทีมงานผู้สร้างจนถึงตัวนักแสดงแน่นอนว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวจะขาดพวกเขาเหล่านี้ไปไม่ได้ก็จริงๆต้องขอบคุณพี่บอยวสันต์เขาเป็นคนเชียร์ให้เราทำเรื่องนี้จริงๆมันเป็นความฝันของเราแหละว่าเราอยากทำเรื่องนี้เป็นนิยายของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปติดต่อซื้อลิขสิทธิ์ที่จีนนะฮะบอกเลยว่าค่าลิขสิทธิ์มันแพงกว่านิยายไทยประมาณ 40-50 เท่าแต่พอเล่าให้พี่บอยฟังที่ไปที่มาว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่บอยบอกว่าเอาเลยซื้อเลยเงินไม่ใช่ปัญหา ก็เลยได้ทำเรื่องนี้ครับผมเวอร์ชันไทยมีอะไรต่างจากต้นฉบับบ้างครับก็สำหรับเวอร์ชันไทยนะคะสิ่งที่แตกต่างก็คือเราดีไซน์มาว่ามันจะต้องเป็นแบบการสานต่อเรื่องราวในตำนานโดยที่มันเนี่ยเราจะมีตอนจบให้ดูอย่างแน่นอนแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้เรื่องราวของในนิยายนะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นวัฒนธรรมไทยจริงๆเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในไทยจริงๆก็จะมีการปรับเปลี่ยนในตรงนี้การออกแบบภาพของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับการทำงานของผมมันจะเป็นวิธีการคือเราอ่านบทโดยแบบเห็นแค่มูดแอนโทนนะครับก็แบบว่าคือเราไม่ได้อ่านละเอียดนะครับผมก็ไม่ใช่คนอ่านบทแบบละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าเราจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้มูดแอนโทนน่าจะเป็นประมาณนี้โทนประมาณนี้แล้วก็รู้ว่าการเคลื่อนกล้องหรืออะไรน่าจะเป็นมูฟเมนต์ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องไดนามิกภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงความยากง่ายของเรื่องนี้ให้เราฟังหน่อยครับในส่วนของผมจะเป็นเรื่องการดูแลโปรดักชันดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือดูแลในส่วนของทีมงานการจัดการในกองถ่ายแล้วก็โลเคชั่นสถานที่แล้วก็การนำทุกส่วนของกองนะครับมารวมกันเป็นโปรเจกต์งานชิ้นนี้ครับผมความยากง่ายเหรอครับจริงๆแล้วกระบวนการทำโปรเจกต์นี้ที่ยากที่สุดคือการหานักแสดงที่เหมาะสมกับตัวละครตามนิยายทีนี้เราก็มองว่าตอนแรกคือเราอยากได้เด็กอายุ 16-17 จริงๆมาแสดงเรื่องนี้แล้วเราก็เริ่มเปิดแคสซึ่งช่วงที่เปิดแคสคนก็เข้ามาเยอะมากเกือบ1,000 กว่าคนแล้วก็คัดเหลือไม่กี่ร้อยเพื่อจะมาเจอตัวจริงอย่างเงี้ยครับและหลังจากนั้นได้ตัวละครมา3ตัวแต่ไม่ได้พระเอกเลยคือเราพยายามมองหาเด็กอายุ 17 ที่มีความสามารถในด้านการแสดงที่ตรงกับคาแรคเตอร์ตัวนี้นะมันหาไปเกือบปีหาไม่ได้จริงๆก็ความยากง่ายของการเขียนนะคะก็คือค่อนข้างที่จะดีตรงที่เรื่องของนิยายค่อนข้างจะมีโครงที่ชัดเจนว่าเรื่องจะดำเนินไปในทางไหนแล้วก็ตรงไหนคือส่วนที่สำคัญตรงไหนคือไคลแม็กซ์ตัวละครต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะชัดแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสามารถที่จะไปเขียนบทได้ง่ายขึ้นแต่ในส่วนของความยากมันก็คือความต้องการของคนดูที่มีความหลากหลายมากๆคนดูอาจจะต้องการรูปแบบนึงแล้วก็อีกฝั่งนึงก็ต้องการรูปแบบนึงซึ่งเราก็ต้องหาตรงกลางว่าเราจะเลือกทางไหนมานำเสนอความยากของงานเรื่องนี้อีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่ามันกำกับภาพยากระดับนึงคือพี่หยวนเนี่ยจะมีความชัดเรื่องแบบบรรยากาศละกันเนาะเขาก็จะบอกว่าที่1อันนี้เป็นซีนฝนตกนะพอเรารู้ว่าเป็นซีนฝนแล้วก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ตอนเราดูบทเรายังไม่รู้สึกถึงอารมณ์ของบรรยากาศเท่าไหร่นะเราก็จะเห็นมูดแอนโทนของสตอรี่มันเนาะแต่พอเราเป็นซีนฝนโอเคเราก็ต้องจัดแสงหรือกลางวันอย่างเงี้ยก็ต้องมีความแบบอึมครึมใช่ไหมฮะมีความแบบรู้สึกว่ามีความเย็นมีโทนเย็นผสมไดนามิกของสีที่มันจะต้องเกิดขึ้นให้มันเกิดอารมณ์ของความชื้นสีของต้นไม้ที่มันต้องออกมาเป็นหน้าฝนอะไรเงี้ยก็พยายามทำงานให้มันดีที่สุดหลังจากที่หามานานแล้วไปเจอตัวละครสุดท้ายได้ยังไงเหรอครับ
มีอยู่วันหนึ่งกำลังถ่าย IG อยู่ ก็มีรูปออกัสที่ถอดเสื้อมีซิกแพคโผล่มาใน ในฟีดเราแล้วเมื่อก่อนอ่ะเราเคยร่วมกันกับออกัสตอนเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้ว ตอนนั้นคือออกัสคือหุ่นแบบประมาณเท่านิวเยียร์ผอมๆแล้วก็ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแต่พอมาแบบ 8-9 ปีผ่านมาพอมาเจอปุ๊บเราดูวันที่โพสต์ด้วยนะว่าโพสต์เมื่อไหร่อ๋อคือปัจจุบันล่าสุดนี้คือแบบ 1. หน้ายังเด็กเหมือนเดิม 2. หุ่นดีกว่าเดิมเราก็เลยบอกว่าพี่บอยหรือเราเอาคนที่มีอายุหน่อยหนึ่งมาเล่นเป็นเด็กดีไหมเพราะว่าในซีซั่น2เนี่ยเด็กเราทั้งหมดก็จะต้องโตไปตามในนิยายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองคุยดูแล้วก็ลงทักออกัสดูว่าออกัสจำพี่หยวนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีซีรีส์อยู่แล้วก็ส่งลิงก์ส่งอะไรไปให้ว่าแบบเราแคสติ้งแล้วนะเราอันนี้แล้วนะแต่ว่าเรายังหาพระเอกไม่เจอก็เนี่ยฮะก็ได้คุยกันต่อแล้วก็ต้องขอบคุณออกัสมากๆที่ให้โอกาสพี่ ที่ทำให้ฝันพี่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมครับว่าชอบฉากไหนเป็นพิเศษฉากที่ชอบนี่ค่อนข้างจะชอบซีนดราม่าค่ะเพราะว่าปกติเป็นสายตลกซึ่งก็ไม่ค่อยจะเขียนดราม่าแต่เราก็แบบรู้สึกว่าในเรื่องนี้เราได้เขียนแบบดราม่าได้แบบสะใจมากๆและถ้าชอบที่สุดเนี่ยเราชอบซีนดราม่าของฮีโร่ซึ่งแสดงโดยออกัสแล้วก็ทางนายพลที่แสดงโดยพี่ต๋องซึ่งเรารู้สึกว่าเขาถ่ายทอดมาได้ดีมากๆมันรู้สึกถึงดราม่าครอบครัวที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ใช่ความตื้นเขินแค่ว่าดราม่าแล้วมันต้องสาดอารมณ์ใส่กันแต่ระหว่างที่เขาเล่นเขาตีความมาถูกมากๆว่าในระหว่างความไม่เข้าใจในครอบครัวมันเกิดดราม่าที่ต่างคนต่างแรงใส่กันแต่เขามีความรู้สึกที่เสียใจอยู่ในนั้นมันจะสัมผัสได้เลยว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นอ่ะมันมีความรักอยู่ในนั้นซึ่งเขาดีความได้แบบดีมากๆแล้วก็มันมีประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องที่ว่าคนเราเนี่ยมักจะทำร้ายคนที่เรารักบ่อยกว่าคนที่เราเกลียดคนที่เราเกลียดเราแค่เดินหนีออกไปจากกันแล้วก็มันก็จบแต่คนที่เรารักอยู่กับเราตลอดเวลาเราทำร้ายเขาบ่อยกว่าตรงนั้นด้วยซ้ำรวมไปถึงความรักของป้อมฮีโร่ก็เมื่อใกล้ชิดกันก็เกิดการทำร้ายกันอยู่ตลอดเวลาโดยมีพื้นฐานว่าคนนึงก็ต้องการความรักแต่เขาก็ไม่รู้วิธีที่จะรักกันยังไงอะไรเงี้ยก็เกิดเป็นแบบความรักที่มันท็อกซิกเกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วเรื่องก็จะบอกว่าความรักถ้ามันอยู่ด้วยท็อกซิกบางทีมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของภาพผมรู้สึกว่าเราจะชอบเรื่องไดนามิกสูงมากก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบท้าทายเรื่องภาพเช่นวันช็อตเรื่องแฮนด์เฮลเรื่องการคุมภาพที่แบบยิ่งไปทางฮอลลีวูดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะชอบแบบอยากดีไซน์อยากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะชอบในซีนถ้าถามว่าชอบซีนไหนที่สุดน่าจะเป็นซีนที่แม็กกับออกัสทะเลาะกันไม่ลงรอยกันแล้วก็ทางผู้กำกับอยากได้มูดที่เป็นวันช็อตอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไอ้ภาพตรงนั้นน่ะเราก็จะดีไซน์อารมณ์แสงความเป็นดราม่าสูงมากแล้วก็ความเป็นวันช็อตที่แฮนด์เฮลที่สุดว่าทำยังไงให้ตอบโจทย์ผู้กำกับที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามทำนั้นให้ดีที่สุดก็เลยคิดว่าซีนนี้น่าเป็นซีนที่ผมประทับใจที่สุดนะครับหนังเรื่องนี้ตอนนี้อยู่ในกระบวนการตัดต่อนะฮะตัดมาได้5ตอนแล้วก็รู้สึกว่าสนุกทุกตอนเลยตอนนี้เพิ่งตัดไป EP 5แต่จริงๆถ้าซีนที่ประทับใจคือซีนวันแม่เรารู้สึกว่าคนเขียนบทเขาปรับสถานการณ์จากนิยายไม่มีวันแม่ประเทศจีนมันไม่มีวันแม่แต่เขาสามารถเอาปมของตัวละครมาขยายให้เกิดเหตุการณ์ชกต่อยในโรงเรียนที่แบบเราเห็น acting ของน้องทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเราดูแล้วเราซีนนั้นคือซีนที่เราประทับใจที่สุดซึ่งมันจะอยู่ในประมาณ EP 2อยากฝากอะไรถึงผู้ชมที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้อยู่ไหมครับสิ่งที่อยากจะฝากก็ถ้ามีข้อถูกใจแล้วก็ชอบนะคะฝากที่จะช่วยแชร์แล้วก็ช่วยโพสต์โซเชียลออนไลน์นะคะส่วนถ้ามีอะไรที่ไม่ชอบรบกวนหลังไมค์มาด่าไม่ต้องด่าแบบภายนอกเลยหลังไมค์มาด่าก็ด่าได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่อะไรพูดภายนอกอะไรเงี้ยก็รบกวนชมกันเยอะๆค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็ท้าทายมากแล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานในทุกขั้นตอนให้ออกมาละเอียดพิถีพิถันสมบูรณ์แบบมากที่สุดเพื่อให้คนดูไม่ผิดหวังขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะฮะตั้งแต่เราประกาศว่าเราจะสร้างเรื่องนี้แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจรอคอยเป็นกำลังใจให้ทั้งในโซเชียลหน้าบ้านหลังบ้านเขาก็เป็นกำลังใจให้เราตลอดขอบคุณแฟนๆของน้องๆนักแสดงทุกๆคนด้วยที่คอยช่วยเหลือคอยซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นฟู้ดซัพพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราทุกคนนะฮะทีมงาน100 กว่าชีวิตนะฮะกับนักแสดงอีกเท่าไหร่นักแสดงก็เกือบ100นะถ้ารวมเอ็กซ์ตร้าก็100 กว่าชีวิตเหมือนกันฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับผม
fly fly away เธอก็พร้อมฉันก็พร้อมแค่มีกันไกลไกลสุดฟ้าแค่มีเธอก็พร้อมจะผ่านไปถ้าไม่รักกับเธอจะให้ไปรักกับคนไหน